สวัสดีครับยินดีได้พบกับเพื่อนๆทุกคนในพอดแคสต์อีกครั้งในวันนี้นะครับวันนี้ผมนิววีระชัยนะครับมีเรื่องน่าสนใจมาแชร์กับเพื่อนๆอีกแล้วครับก็คือ9วิธีเล็กๆที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อนะครับแต่แน่นอนว่ามันจะมีประโยชน์มากๆสำหรับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆทุกคนความสำเร็จบางทีไม่ได้มาจากการกระทำสิ่งใหญ่ๆเท่านั้นครับแต่มันยังมาจากการกระทำเล็กๆของเราในทุกๆวันอีกด้วยและบทความในวันนี้นะครับชื่อว่า9เทคนิคเล็กๆที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อและดูเหมือนไม่ยุติธรรมเลยแหละซึ่งผู้เขียนคือคุณ Alex Matters จาก medium.com นะครับและซึ่งผู้เขียนยังมีหมายเหตุเล็กๆไว้ด้วยนะครับว่ามีคนเพียงแค่ไม่ถึง 2% เท่านั้นที่ทำเรื่องเหล่านี้เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยครับข้อแรกคือ be a top level asker เคยได้ยินคำว่า top level asker ไหมครับมันจะหมายถึงคนที่ไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่สำคัญหรือคนที่มีสถานะสูงกว่าสวยกว่าหล่อกว่าตำแหน่งสูงกว่าหรือหมายถึงคนที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่านะครับคนส่วนใหญ่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้ครับเพราะไม่อยากรู้สึกที่จะผิดหวังหรือเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธเพราะไม่เชื่อว่าจะได้รับคำตอบว่าใช่แต่คนที่ไปได้ไกลหรือคนที่ประสบความสำเร็จนะครับยอมรับได้ครับหากคำตอบจะเป็นคำว่าไม่ซึ่งเขาคิดว่าไม่เสียหายอะไรเลยถ้าพวกเขาจะได้คำตอบเหล่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นไปก่อนและอาจจะได้รับคำตอบว่าใช่บ้างไม่ใช่บ้างซึ่งอาจจะ10ครั้งมีคำตอบว่าใช่เพียง1ครั้งนั่นก็พอทำให้เขาก้าวกระโดดไปข้างหน้าเหนือกว่าคนอื่นแล้วซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะเพราะบางครั้งเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นเหมือนกันโดยแน่นอนว่าต้องไม่เบียดเบียนใครนะครับและการขอความช่วยเหลือจากคนที่มีสถานะสูงกว่าหรือมีประสบการณ์มากกว่านั้นก็เป็นวิธีที่ดีที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยดังนั้นถ้ามีอะไรที่อยากได้อยากทำก็อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับลองดูสักตั้งเผื่อคุณจะได้คำตอบว่าใช่และทำให้คุณไปได้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับข้อ2นะครับ P-support greatness ซึ่งหมายถึงการทำตัวเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็พยายามทำงานหนักเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นแต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าเป้าหมายนั้นไม่ใช่เพียงแค่จุดที่เราจะได้ไปถึงหรือต้องไปถึงนะครับแต่เป็นจุดที่เราเริ่มต้นเลยดังนั้นพวกเขาจึงทำตัวเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จแล้วตั้งแต่ตื่นนอนลุกจากที่นอนเลยนะครับพวกเขาคิดแบบคนสำเร็จพูดแบบคนสำเร็จและทำตัวแบบคนสำเร็จซึ่งการกระทำเหล่านี้ทำให้พวกเขามีความมั่นใจและมีพลังใจในการที่จะทำงานหนักเพื่อไปถึงเป้าหมายของพวกเขาได้เร็วขึ้นดังนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับลองทำตัวแบบคนที่ประสบความสำเร็จแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วพูดแบบคนที่สำเร็จแล้วและทำตัวแบบคนที่สำเร็จแล้วเราอาจจะประหลาดใจก็ได้ครับว่าเราไปได้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแค่ไหน ข้อต่อมาครับข้อที่3 simplify daily ซึ่งหมายถึงการลดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตของเราในทุกๆวันนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบสะสมสิ่งของและมักจะคิดว่ายิ่งเรามีของเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วตรงกันข้ามเลยครับยิ่งเรามีของเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งต้องใช้เวลาและพลังงานมากขึ้นในการดูแลของเหล่านั้นและเราก็ยิ่งรู้สึกเครียดหรือกังวลมากขึ้นก็เท่านั้นนะครับดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้ชีวิตง่ายขึ้นและมีความสุขมากขึ้นคือการลดความซับซ้อนออกไปลองคิดดูว่าวันนี้คุณสามารถตัดอะไรออกจากชีวิตได้บ้างนะครับอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่คุณไม่ได้ใส่นานแล้วหรือตกเทรนด์ไปแล้วนะครับหนังสือที่อ่านจบแล้วหรือเฟอร์นิเจอร์ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตนะครับช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและทำให้เรามีสมาธิกับสิ่งสำคัญในชีวิตในแต่ละวันได้ดีขึ้น ลองนึกภาพก็ได้ครับว่าหากเราเป็นนักวิ่งที่ลงแข่งอยู่แล้วเราใส่เพียงชุดวิ่งที่กระชับกับรองเท้าวิ่งคู่ใจกับอีกคนหนึ่งที่แบกแบ็คแพคพลุงพลังไปด้วยแน่นอนว่าคุณสามารถวิ่งชนะคนที่แบกแบ็คแพคได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นวันนี้ลดความซับซ้อนในชีวิตต่างๆของเรากันเลยนะครับข้อ4นะครับ prioritize uncomfortable conversations ซึ่งหมายถึงการให้ความสำคัญกับการสิ่งที่พูดได้ยากเป็นอันดับแรกๆก่อน คนส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงการพูดในสิ่งที่พูดได้ยากเพราะกลัวจะรู้สึกอึดอัดหรือกลัวที่จะถูกปฏิเสธแต่ความเป็นจริงคือการพูดในสิ่งที่พูดยากนั้นสำคัญมากๆนะครับเพราะมันจะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาและไปถึงเป้าหมายของเราได้เร็วขึ้นเช่นถ้าเราไม่กล้าบอกเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมโครงการของเราเนี่ยว่าพวกเขากำลังทำอะไรผิดพวกเขาอาจจะทำผิดต่อไปแล้วก็สร้างความเสียหายที่ใหญ่หลวงจนเกินจะคาดเดาได้ก็ได้นะครับ
หรือเราไม่กล้าที่จะบอกลูกค้าว่าเราไม่สามารถให้ส่วนลดแก่พวกเขาได้เพราะพวกเขาอาจจะไปซื้อสินค้าจากที่อื่นดังนั้นถ้าคุณอยากได้เปรียบและประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องกล้าที่จะพูดในสิ่งที่พูดยากนะครับลองนึกภาพว่าเราเป็นคนเดียวที่จะกล้าบอกเจ้านายว่าเจ้านายกำลังทำอะไรผิดเจ้านายของเราอาจจะประทับใจในความกล้าของเราและอาจจะให้คุณเลื่อนตำแหน่งด้วยซ้ำไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูบริบทด้วยนะครับว่าสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมาะสมที่จะพูดสิ่งที่พูดยากเหล่านั้นได้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะไม่งั้นอาจจะกลายเป็นผลร้ายกลับมาหาตัวเราเองก็ได้นะครับข้อ5นะครับ be aggressively countercultural นั่นหมายถึงการเป็นตัวของตัวเองและกล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่นนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไหลไปตามกระแสพวกเขาทำสิ่งที่คนอื่นทำคิดในสิ่งที่คนอื่นคิดแต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ใช่เป็นคนที่ตามกระแสนะครับมักจะเป็นคนที่มีความคิดแตกต่างจากคนส่วนใหญ่และกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างดังนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเราอาจจะต้องกล้าเป็นตัวของตัวเองและกล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่นต้องไม่กลัวนะครับที่จะโดดเดี่ยวต้องมีความเด็ดเดี่ยวพอสมควรนะครับไม่ต้องกลัวที่จะโดนคนอื่นมองว่าแปลกเพราะถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองและกล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่นคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนส่วนใหญ่ลองนึกภาพนะครับถ้าคุณเป็นคนเดียวที่กล้าจะแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นหรือกล้าที่จะทำอาชีพแตกต่างจากคนอื่นคุณจะโดดเด่นและเป็นที่จดจำของคนอื่นอย่างแน่นอนแต่แน่นอนนะครับว่าแตกต่างแต่ไม่ใช่แปลกแยกนะครับดังนั้นอย่ากลัวนะครับที่จะเป็นตัวของตัวเองและกล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่นอีกต่อไปวันนี้ก็เริ่มต้นได้เลยนะครับข้อ6นะครับ choose bigger problems หมายถึงการเลือกเจอกับปัญหาที่ใหญ่กว่าครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบจัดการกับปัญหาเล็กๆง่ายๆเพราะกลัวที่จะเจอกับปัญหาใหญ่แต่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยรู้ว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ใจดังนั้นพวกเขาจึงไม่กลัวที่จะเจอกับปัญหาใหญ่ยิ่งปัญหาใหญ่เท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เรียนรู้มากขึ้นยิ่งได้เติบโตมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอย่ากลัวนะครับที่จะเจอกับปัญหาใหญ่ๆพยายามเลือกเจอกับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับลองนึกภาพเล่นๆนะครับถ้าคุณเป็นคนเดียวที่กล้าที่จะแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของโลกเช่นปัญหาโลกร้อนหรือปัญหาความยากจนคุณจะได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกและคุณจะสร้างความแตกต่างให้กับโลกได้อย่างมากมายแต่อันนั้นก็อาจจะดูเวอร์ไปนะครับก็เลือกในสิ่งที่เป็นไปได้แล้วกันนะครับดังนั้นอย่ากลัวนะครับกับการที่จะเจอปัญหาใหญ่เลือกปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับและลองพยายามแก้ไขมันให้ดีที่สุดครับข้อต่อมานะครับข้อที่7ครับ create mystery นะครับคือหมายถึงการสร้างความลึกลับให้กับตัวเองนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองแต่คนประสบความสำเร็จเนี่ยรู้ว่าความลึกลับเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดพวกเขาจึงไม่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองนะครับพวกเขาอาจจะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองเท่านั้นและยังเก็บข้อมูลส่วนใหญ่ไว้กับตัวนะครับเพื่อเป็นความลับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยอยากรู้จักพวกเขามากขึ้นยิ่งคนอื่นๆเนี่ยอยากรู้จักพวกเขามากขึ้นเท่าไหร่พวกเขาก็ยังมีผู้ติดตามมากขึ้นหรือมีอิทธิพลมากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับลองสร้างความลึกลับให้กับตัวเองบ้างอย่าเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองหมดเก็บข้อมูลบางอย่างไว้เป็นความลับเพื่อให้คนอื่นได้อยากรู้จักเรามากขึ้นลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความลึกลับเยอะแยะไปหมดไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรคิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปสิ่งเหล่านั้นแหละครับก็จะเป็นกุญแจของความสนใจที่เราจะได้จากคนอื่นๆอย่างแน่นอนข้อ8นะครับ commit becoming elite in one thing มันหมายถึงการเลือกที่จะเป็นเลิศในสิ่งเดียวนะครับคนส่วนใหญ่ชอบมีตัวเลือกเยอะๆเพราะกลัวจะตัดสินใจผิดแต่คนประสบความสำเร็จรู้ว่าการเป็นเลิศในสิ่งเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าการเก่งในหลายๆสิ่งดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตจงเลือกสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณอยากเป็นเลิศในด้านนั้นและลงมือทำอย่างหนักอย่างมุ่งมั่นและหลงใหลมันให้เต็มที่นะครับอย่ากลัวที่จะทุ่มเทให้สิ่งที่คุณรักอย่ากลัวที่จะล้มเหลวแล้วก็อย่ากลัวที่จะเสียเวลานะครับเพราะถ้าเราลงมือทำอย่างหนักและไม่ยอมแพ้เราจะได้เป็นเลิศในสิ่งนั้นอย่างแน่นอนลองนึกภาพตามนะครับว่าหากเราเป็นคนเดียวที่เก่งที่สุดในด้านนั้นๆนะครับเราจะได้รับความเคารพจากคนทั่วโลกขนาดไหนนะครับแล้วเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากมายแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทแวดล้อมด้วยนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยการเก่งในหลายๆด้านก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับแต่คุณต้องเป็นเลิศในด้านนั้นๆที่คุณเลือกมาอย่างแท้จริงนะครับมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ bias to what's working หาจุดที่เราทำได้ดีแล้วลุยเลยครับมันอาจจะดูเป็นเหมือนเรื่องธรรมดานะครับแต่จริงๆน้อยคนที่จะทำได้นะครับ
เราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองและตั้งใจเจาะจงกับสิ่งที่เราทำให้ดีขึ้นนะครับเช่นถ้าเราเขียนบทความแล้วมันปังมันดังขึ้นมานะครับก็ลองดูว่าเราจะสามารถปรับใช้หรือทำยังไงให้บทความอื่นๆเนี่ยดีขึ้นดังขึ้นเหมือนกับบทความที่มันประสบความสำเร็จหรือถ้าเราเป็นคนที่สื่อสารดีสัมภาษณ์แล้วมีชื่อเสียงแต่เขียนไม่เป็นนะครับก็ควรจะเน้นการให้สัมภาษณ์เยอะๆแล้วก็เลิกการเขียนซะนะครับเวลาเราทำงานด้วยแนวคิดที่ต้องทุ่มเทสุดๆในสิ่งที่เราทำได้ดีนะครับมันจะทำให้เรามีชีวิตชีวาและเป็นตัวเองและผลงานมักจะออกมาน่าพอใจนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้ความสนใจติดตามพอดแคสต์เรามาจนถึงส่วนสุดท้ายนี้นะครับในวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับ9วิธีเล็กๆที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะครับทางนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมขออนุญาตแนะนำให้ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับแล้วเพื่อนๆจะได้พบกับความสุขและความสำเร็จที่มากขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ก็รบกวนแชร์ให้กับเพื่อนๆที่รู้จักกันเยอะๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ